ชีวิตของคนเราเนี่ยเหมือนกับทะเลไม่เคยหยุดนิ่งมันผันแปรไปตามสภาพดินฟ้าอากาศวันนี้ทะเลอาจจะสงบแต่พรุ่งนี้ทะเลอาจจะมีพายุและเวลาที่พายุมาพายุก็จะพัดทำลายทุกสิ่งทุกอย่างไปแต่จำไว้อย่างหนึ่งในความเสียหายที่เกิดขึ้นมันยังมีข้อดีซ่อนอยู่ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันพังไปหมดแล้วเริ่มต้นสร้างใหม่ทุกอย่างที่เราเริ่มต้นสร้างใหม่มันย่อมดีกว่าของเก่าที่พังไปแล้วเสมอฝากไว้ให้คิดครับ